ถ้าเราแต่งตัวตามสูตรอะเมื่อเราเก็ตสูตรแล้วอะเราจะ break สูตรได้ใช่คือไม่แต่ก่อนจะมีความรู้สึกว่าฉันจะเป็นนักแสดงได้แค่อย่างเดียวคือทำอาชีพอื่นไม่ได้นึกออกว่าแต่ก่อนมันจะมี mindset ที่แบบว่าคนเราเป็นอาชีพอะไรแม่งทำได้แค่อย่างเดียวเป็น2 ร้านแรกที่ผมรู้สึกว่ากูไม่ต้องซื้อออนไลน์ก็ได้วะกูก็มีของใส่ครับนี่แม่โน้ตไว้สวัสดีครับผมกายเดอะครัมนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกเอพิโซดนึงแล้วแหละเป็นเอพิโซดที่เกี่ยวกับเรื่องของการสไตลิ่งของแต่ละบุคคลที่เราได้มีโอกาสได้ encounter ได้พบเจอมานะครับผมซึ่งก่อนก็มีเรื่องของนาฬิกาได้คุยกับพลบ้างนะครับผมได้คุยกับใครบ้างวันนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับผมได้ชวนน้องพีทเนี่ยนะครับผมพีทพัชระนะครับผมได้เข้ามาคุยเรื่องของการแต่งตัวสไตล์เขาแล้วล่ะที่ทำไมวันนี้ทำไมถึงเลือกน้องพีทมาเพราะว่าผมเห็นแล้วพีทเขาเป็นคนที่เขาแต่งตัวแบบหลากหลายอะคือสไตล์เยอะมากเลยผมคิดว่านี่เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบน่าจะเอามาคุยกันว่าแบบไปพูดถึงเรื่องสไตลิ่งบ้างพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าคลาสสิกบ้างพูดถึงเรื่องของสิ่งที่เขาชอบบ้างนี่เป็นยังไงบ้างนะครับผมงั้นก็เดี๋ยวรอน้องพีทแป๊บหนึ่งว่าจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับผมเรียกชื่อก็มาเลยครับเฮ้ยมาแล้วไม่ได้เตรียมกันนะครับเนี่ยไม่ได้เตรียมนะไม่ได้เตรียมนะเฮ้ยครับสวัสดีครับน้องพีทสวัสดีครับพี่ยินดีมากเลยนะครับผมวันนี้ที่ได้เข้ามาที่ร้านเราเนี่ยไม่แน่ใจวันนี้จะมาเลือกซื้อเสื้อผ้าอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่ามาอะไรครับเนี่ยวันนี้จะมาดูเสื้อนิดนึงครับว่ามีสามารถจัดแต่งเป็นลุคอะไรได้บ้างนะครับผมแล้วก็เรามีนัดคุยกันครับผมครับผมใช่วันนี้เลยแวะมาครับผมก็เดี๋ยวก็คงจะมีสัมภาษณ์นิดนึงแหละอินเทอร์วิวนิดหน่อยก็คุยกันตามภาษาเล่าเรื่องเสื้อผ้าเล่าเรื่องอะไรไปว่าพี่ชอบอะไรแบบไหนบ้างเนี่ยนะผมแล้วก็อาจจะสุดท้ายอาจจะขอให้พี่แบบช่วยแบบแต่งตัวนิดนึงได้ครับแล้วก็แบบเล่าเรื่องถึงแบบเนี้ยอะไรถึงเป็นสาเหตุของการแต่งตัวสไตล์อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยได้ครับได้นั่นนะครับผมได้โอเคไหมยอดเยี่ยมนะมาเราไปคุยกันครับผมครับผมโอเคครับนี่ก็หลังจากที่เราได้แนะนำตัวไปแล้วนะไม่ใช่แนะนำตัวแต่ว่านี้ก็เลยว่าจะแบบว่าคุยกับน้องพีทแหละเรื่องเสื้อผ้านี่แหละเพราะว่าเอาจริงก็คือมาที่ร้านเราประมาณตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วล่ะแล้วก็ได้เห็นว่าแบบว่าคือแต่งตัวคือเอาพีทจริงเป็นคนที่แต่งตัวแบบเราเห็นใน IG นะก็คือหลากหลายแหละมันไม่มีฟิกซ์อยู่แล้วผมคิดว่าแบบอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมว่ามันน่าจะเอามาให้หลายๆคนได้รู้จักกันเพราะว่าแบบโอเคถ้าแบบหลายๆคนเห็นว่าร้านเรามันก็จะแบบคลาสสิกไปเลยผมคิดว่าแบบการที่เราได้เปิดมุมมองได้คุยกับคนที่เขาแบบโอเคแต่งตัวได้อีกแบบนึงอีกสไตล์นึงเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็อาจจะเริ่มเปิดตัวก่อนดีกว่าว่าให้น้องพีทพูดถึงก่อนว่าเนี่ยแนะนำตัวเองแล้วก็สิ่งที่กำลังแบบ enjoy ที่ทำในตอนนี้นะสิ่งที่เราณปัจจุบันเขารู้ว่าคงทำเยอะมากเราคิดว่ามีอะไรที่นั่งแบบตอนนี้มันเป็นสิ่งที่แบบแม่งแบบเรากำลังแบบก็อินมากก็จริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็ทำพวกอาหารเป็นหลักนะจริงๆทำมี Potato Corner ทำอยู่ก็มีแสดงก็ยังคงแสดงอยู่โอเคเพลงก็ทำครับทำเพลงด้วยก็เขียนพวกสกอร์ริ่งภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยให้กับหนังต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าทำงานในสตูส่วนใหญ่เขียนเพลงเป็นหลักอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง develop 2 แบรนด์ใหม่อยู่อันนึงก็เป็นแบรนด์ที่กำลังจะทำเป็นไลฟ์สไตล์เหมือนกันทำเป็นพวกแบบว่าเป็นมิกซ์ระหว่างแฟชั่นกับขนมเข้าด้วยกันก็เป็นอีก1 อันที่อยู่ในไพป์ไลน์แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งก็คือทำเป็นพวกแบบโซเชียล enterprise หมายว่าทำเพื่อทำอาหารให้ราคาถูกเพื่อช่วยคนที่เรียกว่าไม่ได้มีกำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังเงินในการแบบว่าซื้ออาหารแบบว่าถูกตามนิวทริชั่นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกโปรเจกต์ที่เริ่มทำหลังจากพอเจอโควิดอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคไม่น่าทำดีนะอะไรอย่างเงี้ยว่าจำได้ว่าเคยถามเหมือนกันเคยคุยเรื่องโซเชียล enterprise มาใช่นานแล้วเหมือนกันแล้วก็แบบรู้สึกว่าก็ดูน่าสนใจดีนะรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่ามันก็น่าจะ challenge เหมือนกันนะในการทำในการนั่นอะไรก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่ามันจะยากคือเราเคยคิดว่าอาหารมันดูไม่น่ายากมั้งอะไรเงี้ยจนมาเจออันนี้รู้สึกว่าไม่เคยเจออะไรที่ทำได้ยากขนาดนี้เพราะว่ามันลิมิตโจทย์มันเยอะใช่มันมี restriction เยอะมากๆคือแบบว่าโอเคเราจะไปช่วยคนที่ไม่มีกำลังซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยมาจิ้นไม่มีพอมาจิ้นจะไม่มีเราต้องทำยังไงให้มันซัสเตนได้ยาวๆหมายถึงว่าเราสามารถขยายได้สามารถจ้างคนที่
เก่งกว่าเราอีกเข้ามาช่วยทำให้มันดีขึ้นเลยมันก็ยากเหมือนกันผมก็แบบตอนทำแรกๆอะเชื่อแม่งจะรอดเปล่าวะแต่ตอนนี้ก็โอเคมันเริ่มเกณฑ์ traction ประมาณหนึ่งคืออย่างช่วงที่ล็อกดาวน์เมืองเนาะตอนโควิดที่แบบว่าปิดเมืองกันเลยอ่ะก็ซัพพอร์ตทั้งกรุงเทพเหมือนกันก็ส่งอาหารซัพพอร์ตโฮมไอโซเลชันตอนนั้นก็เดือนหนึ่งก็ประมาณแบบ50,000 มื้อในเดือนแรกอะไรเงี้ยก็โหดหินดีคิดว่ามันน่าจะมาในช่วงที่แบบว่า at the right time พอดีช่วงโควิดผมว่าต้องมีคนที่มันก็คงต้องการอะไรที่แบบว่าเอาง่ายดีกว่าว่าอาหารที่แบบมีคุณภาพแล้วก็แบบว่าในสิ่งที่เขา access ได้อย่างเงี้ยใช่ผมคิดว่าเป็นโปรเจกต์ CSR ที่แบบว่าก็เจ๋งดีอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้อยากจะทำเป็น CSR นะพี่คืออยากจะทำมันทุกวันหมายถึงว่าแบบ we wanna help like ทุกวันให้แบบว่ามันก็อาหารมันก็สำคัญเนาะไม่กินก็คือดองก็เลยแบบว่าโอเคเราจะต้องทำอาหารให้มันดีและถูกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอีกข้อที่เจ๋งก็คือว่าเหมือนกับว่าเราก็ช่วยจัดการเรื่องของแบบพวก food waste ด้วยปะใช่ไหมมันเป็นการคือมันเป็นการแบบว่าแก้ปัญหาที่ปัจจุบันนี้มันมีเรื่องของ food waste ที่เยอะมากที่เราไปทิ้งโดยไม่มีใช่คือเราไม่คือ food waste มันส่วนใหญ่มันเอาไปทำไฟฟ้าไม่ได้เนาะเพราะมันเผาไม่ได้มันเปียกมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันทิ้งมันก็คือได้แค่ทำปุ๋ยนี่คือมากที่สุดที่มันสามารถทำได้แต่มันคือสิ้นเปลืองอ่ะคือของบางอย่างยังดีอยู่เลยอ่ะอย่างเช่นแบบมะเขือเทศบางที่อย่างเงี้ยพอเขาขายไม่ได้อ่ะเขาก็ทิ้งลงพื้นคือทั้งที่มันมี value อยู่ทำไมเราไม่เอาของพวกเนี้ยมา adapt ให้มันมีประโยชน์เพื่อช่วยคนเนี่ยมันก็ประมาณนั้นนั่นคือโดยคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็นั่นก็คือสิ่งที่ทำอยู่ดีครับดีเพราะว่าคิดว่าแบบมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่ามันน่าจะ challenge มากแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับสังคมในปัจจุบันที่มันมีเรื่องของ waste เรื่องของอะไรอย่างงี้ที่แบบแม่งสิ้นเปลืองมากแล้วก็เรียกได้ว่าอะไรวะแบบว่าผมว่าหลายๆประเทศหลายๆประเด็นในที่ประชุมเขาก็มีการพูดถึงกันนะมีเรื่องแบบมีพูดถึงกันเยอะนะซึ่งแบบโอเคประเด็นนี้ผมว่าแบบเจ๋งเพราะว่าโอเคก็ยูก็ไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องของแบบpop culture ที่เราคนจะมองว่าแบบอ่ะเป็นอาร์ติสต์อย่างเงี้ยคนจะมองว่าโอเคเราก็คงโฟกัสเรื่องของพวกเนี่ย pop culture แฟชั่นอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆมันก็มีอะไรที่หลายๆด้านที่ผมคิดว่าน้องพีก็ทำเยอะมันสเต็มมาจากแต่ก่อนเราก็อยู่ใน pop culture แหละแต่มันสเต็มออกมาคืออย่างเช่นพอดันเข้าไปทำอาหารเนาะเพราะมันเห็นคนที่เรียกว่าไม่ได้กินข้าวอ่ะมันก็ดันเป็นเพนพอยต์ตัวเองว่าเชี่ยไม่ได้ว่ะในฐานะที่เราเป็นคนแบบว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับอาหารเห็นคนกินเรามีความสุขพอเห็นคนไม่มีของกินมันแบบมันเป็นทุกข์ทางใจเราเลยรู้สึกว่าถ้าเราช่วยได้อย่างน้อยสักนิดนึงมันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยก็เลยมันเลยดีเวทออกมาทำอะไรอย่างนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเจ๋งครับผมใช่ถ้ามีโอกาสวันหลังขอเอาพวกเราไปคอลแลบเลยได้บ้างก็ได้เผื่อทำแบบเสื้อยืดเมอร์แชนไดส์อะไรอย่างงี้ได้แล้วก็ผมวันนี้จริงๆก็น่าจะคุยกันเรื่องเสื้อผ้าบ้างแหละให้มัน relevancy กับมันนิดนึงนะครับผมครับผมว่าจะถามว่าแบบเหมือนกับว่าพีทเนี่ยมีเรื่องของแบบว่าคอหลักในการแบบแต่งตัวเนี่ยยังไงบ้างดีกว่าผมอยากจะถามเพราะผมคิดว่าสำหรับผู้ชายหลายๆคนนะมันน่าจะมีแบบว่าวิธีในการแต่งตัวของตัวเองแหละนึกออกป่ะว่าแบบอย่างผมเนี่ยผมก็มีแนวของผมเหมือนกันว่าแบบจะแมทช์อันนี้เงี้ยเพื่อให้เป็นตัวเองนึกออกป่ะแต่ว่าของพีทเนี่ยคือเรียกว่ามั่วแบบว่ามันได้หมดคือมันค่อนข้างแบบนั่นแต่พวกเราก็เห็นว่าแบบพีทก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นถือว่าเป็น ambassador Gucci มั้ยหรือว่าก็ทำร่วมกันบ้างคือก็แบบกุชชี่ยูก็ใส่ได้แล้วมันก็เท่ด้วยคือมันก็พูได้แล้วก็บางทีก็มีบางทางคลาสสิกบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็เลยอยากจะรู้ว่าเรา progress มายังไงบ้างตั้งแต่แบบเด็กจนปัจจุบันอย่างเงี้ยโหถ้าเริ่มตั้งแต่เด็กจริงๆตอนเด็กผมก็เป็นคนแต่งตัวแบบผมก็ซื้อกางเกงยีนแบบแก๊สโซลีนนึกออกว่าผมก็ซื้อแบบว่าสยามนี่แหละทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยคือผมโตมาจากโรงเรียนไทยเหมือนกันแหละยุคนั้นมันก็จะแต่งตัวเหมือนกันหมดนะแบบกางเกงขาเดฟแบบทุกคนแบบแต่งตัวเป็นพี่ตูนแล้วก็แบบเพื่อนใส่แม่งกูก็ใส่ว่ากอมเดกาซงอย่างเงี้ยลายหัวใจมันต้องมีก็ใส่อะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ว่าแบบจุดเปลี่ยนจริงๆคือตอนถูกส่งไปเรียนที่อังกฤษช่วงหนึ่งสั้นๆคือพอไปปุ๊บก็รู้สึกว่าแบบแอบเปลี่ยนโลกเหมือนกันพอไปถึงเรา
เห็นคนแบบที่นู่นมันเอ็กซ์เพรสซีฟกว่าคือหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นแพทเทิร์นเดียวกันขนาดนั้นอะคืออย่างเมืองไทยมันจะมีความแบบว่ายุคกระแสหนึ่งพอแต่งตัวหนึ่งอย่างมันก็จะเป็นอย่างนึงคือยุคนึงทุกคนแต่งตัวเป็นพี่เป้ทุกคนจะแบบแต่งเสื้อยืดคอแบบกว้างๆหน่อยใส่รองเท้าสแวร์ก็แต่งตัวเป็นพี่เป้ช่วงนึงก็จะกลายเป็นแต่งตัวเป็นพี่ตูนอะไรเงี้ยแต่พอไปเจอที่เมืองนอกก็รู้สึกว่าคนแม่งปัจเจกบุคคลมากเลยอะแต่ละคนแม่งแบบชอบอะไรเป็นอย่างนั้นมีหลายสายไงใช่ก็เลยรู้สึกว่าแม่งเจ๋งว่ะถ้าเราแบบเป็นตัวของตัวเองได้แม่งก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนช่วงนั้นก็เลยเจอพวกแบบว่าเพื่อนฝรั่งที่นู่นก็เลยได้คุยแหละว่าทำไมมึงถึงแต่งตัวแบบนี้อะไรเงี้ยคือแต่ละคนมันก็มีสตอรี่ของตัวเองบางคนชอบดนตรีแบบนี้ตั้งแต่เด็กพอมันโตมามันก็เลยกลายเป็นถูกโมอยู่ในอย่างนั้นเป็นแบบเป็นโพสต์พังก็โตมาก็แต่งอย่างนี้มาอะไรเงี้ยก็แบบโอ้ man that's cool อะไรเงี้ยก็เลยแบบงั้นเราเริ่มจากอะไรที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยผมก็เริ่มจากแบบชอบฟังเพลงเก็บเสื้อวงก่อนเราเริ่มซื้อเสื้อวงตั้งแต่แบบประมาณช่วงม.ปลายอะไรเงี้ยก็ซื้อเสื้อวงใส่ก็เริ่มมาจากตรงนั้นคือก็สตาร์ทจากการเป็นแบบว่า rock and roll ประมาณหนึ่งแล้วทุกวันนี้ยังเก็บไว้อยู่ปะเก็บก็ใส่ได้เพราะมันใส่ได้ด้วยใช่คือผมชอบแบบอาร์ตเวิร์กบนแบบเสื้อวงด้วยแหละโดยเฉพาะในยุคแบบว่าแต่ก่อนอย่างเงี้ยอย่างเสื้อแบบ Rolling Stone อย่างเงี้ยลายมันก็จะแบบว่ามันก็จะมีแต่ละทัวร์อาร์ตดิเรกชันก็ไม่เหมือนกันมันมีสตอรี่มันเหมือนซื้อรูปภาพอ่ะมันก็เป็นหนึ่งอาร์ตพีซอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแม่งเอาไปวางก็สวยใส่ก็สวยก็เลยเริ่มเก็บแล้วก็เริ่มแต่งตัวตามตั้งแต่แบบจากการใส่เสื้อวงก่อนแล้วค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งพอมาถึงจุดหนึ่งตอนแรกมีช่วงหนึ่งเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าแต่งตัวดีคืออะไรอะไรเงี้ยเคยคิดเหมือนกันว่าใช่ไหมอะไรคือดีวะอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เลยมารู้สึกว่า it depends มากๆแต่ก่อนอ่านแมกกาซีนครับโอ้เสื้อตัวนี้ใส่กับตัวนี้อะไรเงี้ยก็จะมียุคนึงแล้วก็มียุคแบบว่าแต่งตัวเป็นแซงลารองมันก็ซื้อแม่งแบบช่วงนั้นจะแบบว่าเรายังผสมผสานไม่เป็นอ่ะก็คืออะไรที่เราเห็นในลุคบุ๊กแล้วดีอ่ะเราก็ใส่แต่พอไปเรื่อยๆเราก็จำนู่นนี่มันแล้วเสร็จแล้วมันก็เริ่มมั่วผสมกันเองออกมาจนแบบว่ามันก็ออกมาเป็นเราแล้วเราก็แฮปปี้ที่แบบว่า represent ออกมาเป็นตัวเองอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเอาจริงๆก็มันคงเป็นทุกคนนะเพราะว่ามันต้องมีช่วงจังหวะที่เด็กๆหน่อยมันก็ต้องจะงงๆแสแหละมันก็ต้องใส่ไปหมดอะมีอะไรที่ผมใส่กางเกงสีแสดอะช่วงนึงอะแบบเสื้อยืดสีดำกางเกงแบบสีส้มอะคือแบบแล้วรัดเลยอย่างเงี้ยมันต้องมีอยู่แล้วผมว่าแบบเนี่ยจังหวะที่ช่วงนึงบ้ายี่ห้อมากๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถูกต้องแบบอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันเราก็อาจจะยังมีบ้างเหมือนกันว่าเราก็แบบซึ่งไม่ใช่ขนาดนั้นแต่อาจจะแบบก็จะแบบมีแบรนด์ไหนที่ชอบที่ดีไซน์เขาจริงๆหรืออะไรมากกว่าใช่เพราะว่ามันจะเริ่มเป็นแต่ละชิ้นมากขึ้นแล้วมันจะเป็นแบบว่าพอมันโตขึ้นอ่ะเราจะไม่ได้สนใจตัวโลโก้ขนาดนั้นจริงๆเราจะเริ่มสนใจแบบวิธีคิดแม่งคืออะไรวะหรือว่าการเมนนี้ต่างกับอันเนี้ยยังไงคือมันจะเริ่มเป็นดีเทลมากขึ้นแล้วพอเป็นดีเทลเราจะเริ่มเข้าใจสตอรี่ของการแต่งตัวใช่แบบแม่งกางเกงแบบนี้แม่งหนาวว่ะไม่เป็นผ้าแบบวูอย่างเงี้ยหรือพวกแฟลนเนลอย่างเงี้ยก็จะแบบโอเคมันไม่ควรอยู่กับผ้าที่มันดูร้อนเพราะมันไม่ make sense อะไรเงี้ยมันจะเริ่มผสมร่างของมันเองอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆก็เริ่มแบบอ่านพวกแบบดีเทลเยอะขึ้นอ่านพวกการเมนต์แต่ก่อนก็ไม่เก็ตนะแบบสูตรแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่างพวกสูตรที่เป็นลินินต่างกับอีกอย่างยังไงวะแค่รู้มันยับง่ายแต่ก็รู้แค่นั้นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เริ่มมาแบบโอเคแล้วมันก็เริ่มผสมกันอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นเหมือนแบบพวก experience แล้วก็เราก็มาชัวร์ขึ้นในอีกระดับหนึ่งก็ศึกษามากขึ้นด้วยแหละผมว่าแบบแล้วจริงก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่าสมัยนี้รู้สึกว่ามันก็มีอะไรให้เราอ่านได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าเดี๋ยวนี้บล็อกมันก็มีเยอะมากอ่ะใช่ไหมอย่างบางคนถ้าอยากจะเริ่มจากแบบพวกคลาสสิกสไตล์ก็พวกแบบอะไรอ่ะไอไซมอนอ่ะpermanent style ก็อ่านมันก็มีเทคนิคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีแต่อย่างของผมอ่ะเริ่มมาในช่วงที่อินเทอร์เน็ตยังไม่ได้แบบบูมในเรื่องเสื้อผ้าขนาดนั้นอ่ะคือก็อ่านแมกกาซีนญี่ปุ่นแต่เลยคืออ่านแบบเยอะมากแม่งอ่านเป็นบ้าเลยผมอ่านแบบป๊อปอายผมอ่านแบบว่าซื้อแมกกาซีนเก่าๆมานั่งอ่านแล้วก็แบบแม่งมานั่งแปลแบบแม่งอะไรวะแม่งแปลยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ดีชอบ
ข้อโชคดีตอนที่รู้สึกว่าในยุคนั้นนะที่อ่านแมกกาซีนญี่ปุ่นเพราะว่าญี่ปุ่นแม่งตามกฎเกณฑ์มากๆมันมีกฎอะอย่างเช่นแบบ ใช่ ไอวี่ก็จะมี สอนเย โค้ อะ ดมากๆใช่หรือว่าการแต่งตัวแบบว่าเวิร์กแวร์มันก็จะมีสูตรสำเร็จอะเนาะ ใช่ ที่มันบอกว่า ใช่ อันนี้ห้ามใส่กับอันนี้ ใช่ ก็เลยมาค้นพบว่าแม่งดีว่ะถ้าเราแต่งตัวตามสูตรอะเมื่อเราเก็ตสูตรแล้วอะเราจะเบรกสูตรได้ ใช่ แล้วมันก็เริ่มผสมออกมาแล้วมันก็เลยออกมาเป็นแบบอะไรที่เราอยากใส่ คือแบบพูดถึงแมกกาซีนญี่ปุ่นนี่จริงๆก็คล้ายๆเหมือนกันพี่ก็ชอบซื้อ แต่ว่าพี่ซื้อไม่หมดนะเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้อ่านไม่ได้แปลแบบสามารถซื้อไปดูรูปไม่ออกสมัยก่อนที่แบบไปคิโนอ่ะ ใช่ คิโนอะไรเงี้ย ใช่ มันก็จะมีเนี่ยแหละไอ้ Men's Club มี Men EX ที่เป็นคลาสสิกนะแล้วก็แบบพวกฟรีแอนด์อีซี่ Free and Easy ก่อนที่ยังไม่ ที่ ได้ ว่าคน เป็น ใช่ ยัง ตอน ไม่ นี้ ได้ มัน แบ ปิด บ ตัวไปแล้ว อ่า แต่ว่าแบบมี Free and Easy เนี่ยอะไรเงี้ยโอ้มีหลายๆอันที่แบบแมกกาซีนญี่ปุ่นเนี่ยจะมีจริงๆเนื้อหาได้ดีมากเลยเพราะคนมันลึกอ่ะ ใช่ คนมันลึกมากมีแบบ ญี่ปุ่นมันดีเทลมันแบบมันไปหาอาร์ไคฟ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วแบบมันก็เจ๋งดีอะไรอย่างเงี้ย แบบเรื่องแบบของวินเทจเรื่องอะไรก็ตามมันจะมีแบบแมกกาซีนที่มันลึกไปแต่ละสาขาจริง ใช่ ๆนึกออกป่ะยีนพวกอะไรเงี้ยพี่จะเป็นพวกชอบพวกเสื้อผ้าแบบไม่รู้ตัวนะชอบพวกสูทนี่แหละมันจะมีก็เราก็จะซื้อไอ้พวกนั้นมาดูอะไรเงี้ยก็จะมีสอนมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แปลไม่ออกหรอกบางทีดูรูปเอาเงี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนฟังเพลงมั้งแบบเราฟังเพลงเราไม่ได้จำเป็นจะต้อง เออ เล่นได้ ใช่ ทุกชิ้นแต่มันจะเก็ตในหัวเราประมาณนึงว่ามันคงมีโน้ตแบบเนี้ยเหมือนสีอะผมว่าสีแบบนี้กับสีแบบนี้มันผสมกันได้อะไรเงี้ย แล้วก็บางทีก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเอ่อตัวภาษามันด้วยอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเราก็แบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมพี่ชอบสูตรอะ มันน่าจะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนกับมันเข้ามาไม่รู้ตัวเหมือนกันนะก็แบบว่าเวลาเราไปที่ต่างประเทศหรือไปไหนก็ตามเนี่ยมันก็ชอบแบบว่ามีเข้าไปดูในร้านสูตรแล้วก็ไปติดสูตรขึ้นมา แล้วก็อาจจะอินสปายมาจากพวกหนังเยอะด้วยแหละเราก็ดูพวกหนังเก่าบ้างหนังใหม่ก็ดูเหมือนกัน แต่ว่าพวกแบบถ้าใหม่ๆเราก็พวกโทมัสคราฟแฟร์อะไรเงี้ยดูสมัยก่อนมันเท่ดีแม่งแบบโอ้โหแบบโจรใส่สูทแล้วแบบไปขโมยแบบพวกรูปภาพไม่เคยดูหรือเปล่านะหนังเรื่องสมอสแบบไม่จะแบบเป็นแอคชั่นแบบเว่อร์ๆหน่อยอะไรเงี้ยหลายเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเราเห็นในทีวีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราชอบแต่ก่อนเนี่ยจริงๆเราก็ชอบพวกแบบเปรปมันก็ออกซฟอร์ดกางเกงท่านใส่โบ๊ทชูสครับ อาจจะยังไม่ได้มีพวกเอาเด่นพวกแบรนด์นี้เพราะว่าสมัยก่อนเราเด็กอยู่เราก็ไม่ได้ซื้อรองเท้า 2-3 หมื่นละอันนี้จากตัวพี่นะเราก็ไม่ค่อยนั่นแต่ว่ามันก็เป็นแบบสิ่งที่บางทีมันซึมซับมาไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยแบบผ่านจาก experience ผ่านจากเรื่องต่างๆผมว่าก็คงคล้ายๆกันแต่ว่าพอถึงจุดนึงมันก็มาจับทางได้เหมือนกันว่าเราชอบทางนี้เราก็อยากจะไปอย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะแต่ก่อนนี้ก็เหมือนกันก็อวงการอวงเกิดก็มีมาเหมือนกันมีผมก็มี มันก็มีเหมือนกันแบบพวกอิเซ่พวกสายแบบญี่ปุ่นนะพี่จริงๆพี่เป็นคนชอบแบรนด์ญี่ปุ่นมากแบบมีพวกซุก้าพวกแบรนด์ของฝั่งแบบ โยจิอย่างเงี้ย พวกโยจินี่ยังไม่ใช่มากเท่าไหร่แต่ว่าแบบแบบพวกอิเซ่มันมีแบรนด์ลูกเยอะแบรนด์ลูกอย่างเงี้ยจะเป็นสายแบบพวกอย่างนั้นเยอะเหมือนกันกอมก็มีอะไรเงี้ยบ้างแต่ว่ามันเป็นยุคหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ห่างจากมันก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยุคนั้นเหมือนกับว่าเราแต่งตัวคลาสสิกใช่ไหมแบบว่าโอเคก็แบบพวกเปปปี้มันก็จะมีหลุดมายุคนี้บ้างแต่มันก็ยังกลับมาสุดท้ายจริงๆเนี่ยพอเราเอจขึ้นไปเรื่อยๆมันรู้สึกว่ามันใส่ไม่ได้ ผม ว่าเป็นแต่ก่อนผมมีแบบ ใช่ ลิกโอเว่นเยอะมาก แล้วพอไปถึงจุดหนึ่งแม่งแบบรู้สึกว่าเราไม่ใช่นักร้องฮิปฮอปเว้ยแม่งกูใส่ไม่ได้รู้สึกแบบแม่งฝืนอ่ะแล้วพอสุดท้ายมันก็เลยแบบสุดท้ายจริงๆมาพอการเวลาผ่านไปเรื่อยมันก็เริ่มกลับมาสู่ไอ้คอหลักที่เราเคยชอบแล้วก็แบบสะสมมากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าพี่ว่านะแต่พี่พูดเรื่องแบบว่าเริ่มจากหนังนี่ผมก็เห็นเหมือนกันนะหลายคนที่แบบว่าชอบสูตรแม่งก็มาจากหนังอ่ะหมายถึงว่าพวกตัวร้ายเนี่ยแม่งจะชอบแต่งตัวหล่อในฮอลลีวูดแบบสกาเฟสก็อดฟาเตอร์แต่ละคนมันแบบใช่พวกแบบก็อดฟาเตอร์พวกอะไรเงี้ยนะมันจะดูแล้วมันดูแบบคือมันมีความขรึมอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่พี่คิดว่าแต่ละคนมันคงมี experience ไม่เหมือนกันแล้วมันเลยชอบไม่เหมือนกันไงก็มีคนไปชอบแบบอเมริกาน่าชอบอะไรแบบนี้อะไรไม่ออกมาเพราะว่าชอบอาจจะชอบอย่างนี้ก็ experience ไปมันก็เป็นทางของตัวเองอะไรอย่างนี้แหละใช่ทีนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าถามเรื่องแบบที่มาที่ไปแล้วของการแต่งตัวอะไรเงี้ย
แล้วเอาปัจจุบันดีกว่าว่าปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คิดว่าสไตล์เราเนี่ยเป็นสไตล์ยังไงบ้างเข้าใจแหละว่าแบบมันหลายๆอย่างแต่ว่าปัจจุบันคิดว่าสไตล์ที่เราเหมือนรู้สึกว่าเราเซตเทิลกับมันนิ่งมากขึ้นเนี่ยมันเป็นแบบสไตล์แบบไหนมากกว่าที่เราเบสก็พอไปเรื่อยๆนะมีช่วงหนึ่งเคยเข้าใจตัวเองว่าแม่งกูแต่งตัว rock and roll เหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมาเจอจริงๆว่าจริงๆแต่งตัวเป็นแบบว่าค่อนข้างเมกันมากๆมากกว่าที่คิดเหมือนกันคือแบบว่าชอบใส่เวสเทิร์นอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบอย่างวันนี้ก็ใส่ก็ชอบพวกแบบเก็บพวกสเวทเยอะอะไรเงี้ยก็มีความเป็นเมกันแล้วรองเท้า Western Boots ก็มีใช่แล้วก็ผมเป็นคนชอบเสื้อผ้าฝรั่งเศสผมเป็นคนชอบแบบยูโรความเป็นแบบว่าฝรั่งเศสมันจะมีแฟลร์ของมันอ่ะใช่แต่หลายๆอันในฝรั่งเศสมันก็มีมาจากอินสไปร์มาจากอเมริกันบ้างแล้วก็มีแฟลร์ของมันเองอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าก็เลยคิดว่าก็คงเป็นสไตล์ที่ณตอนนี้เป็นแล้วก็คิดว่าอยู่กับตัวเองน่าจะนานที่สุดคิดว่านะณตอนนี้นะผมรู้สึกว่ามันมีความแบบมันกลางๆอ่ะหมายถึงว่ามันไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งอ่ะอย่างสมมติว่าถ้าแต่งตัวเป็นพังคือแม่งสุดโต่งมากๆอ่ะคือมันก็สเปซิฟิกสุดๆหรือว่าแบบว่าแต่งตัวเป็นแบบว่ายุคสมัยที่เป็นพวกแบบว่าพวกมอสอ่ะพวกร็อกแอนด์โรลอย่างเงี้ยมันก็มีความสุดโต่งของมันอ่ะแต่ผมว่าอันเนี้ยมันยังผสมกันได้มันแบบว่ามันใส่ง่ายคืออย่างเช่นสมมุติเสื้ออันเนี้ยผมก็สามารถใส่กับกางเกงอย่างอื่นได้ผมสามารถใส่กับเบลเซอร์ได้ผมสามารถใส่กับเสื้อที่เป็นเวสเทิร์นเหมือนกันก็ได้คือมันยังข้ามได้ง่ายแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนเดี๋ยวนี้วิธีแต่งตัวคือมองยูทิลิตี้ก่อนว่าอะไรใช้ได้เยอะอะไรแบบว่าสามารถหยิบไปผสมกับอันอื่นเยอะจะเป็นชิ้นที่ถูกเลือกแบบว่าจะเป็นสไตล์ที่เลือกก่อนนะคือผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าสไตล์ไหมเหมือนกันนะอะไรแบบเนี้ยจริงๆผมยังอยากรู้เลยว่าตอนที่พี่แบบเปิดร้านเนี้ยแบบมันที่มันมายังไงหมายถึงว่ามันแบบมันกระโดดแบบจากอันนั้นนะมันกระโดดมาไกลมากเลยอ่ะอ๋อคือถ้าพูดถึงไอ้นี่เพราะว่ามันเป็นน่าจะพูดไปหลายคนแล้วว่าแบบชอบหมายถึงว่าแบบพูดในคลิปของที่ร้านหรือว่าแบบคือชอบเป็นคนที่แบบเอาจริงชอบ United Arrows อินสปิเรชันเนี่ยหลายอันคือชอบญี่ปุ่นมากดีกว่าแต่เราจะไปญี่ปุ่นบ่อยแล้วจะไม่บอกญี่ปุ่นมันมีร้านแบบมันจะมีร้านคลาสสิกเยอะอะแต่มันอีกแล้วมันก็จะมีข้างๆมันนะบางทีก็เป็นร้านแบบแคชชวลแบบมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือวัยเด็กเราชอบอย่างนั้นมากเราสึกว่าที่ร้านแม่งแบบคอนเซ็ปต์สตอร์พวกสไตล์อย่างเงี้ยมันเท่มากเลยซึ่งคนหนึ่งมันน่าจะแบบแต่งได้หลายแบบแหละนึกออกมาแต่ว่าโอเคมันก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยแต่งได้หลายแบบแต่ว่าเขาก็จะมีคอหรือว่าเป็นตัวจุดกลางของเขาที่เหมือนว่ามันจะกลับไปสไตล์นี้เสมอซึ่งตัวเราเองก็แบบตัวพี่เองก็แบบกูก็คงอยู่เนี่ยประมาณคลาสสิกอย่างเงี้ยแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบก็มีสนุกบ้างก็มีมิกซ์กับพวกของวินเทจบ้างมิกซ์กับของคือตอนนี้เราก็ชอบโบดี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ชอบคือชอบโบดี้เหมือนกันเพราะว่าแบบก็รู้สึกว่าแบบเราไปติดต่อขอเข้ามาได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบเราก็มา mix and match ซึ่งเรารู้สึกว่าเสื้อผ้าพวกนี้จริงเนี่ยมันก็ใส่กับเสื้อผ้าคลาสสิกได้เหมือนกันเพราะว่ารูทจริงมันก็คือรูทคลาสสิกเหมือนกันนึกออกมาอะไรเงี้ยก็เลยเป็นสิ่งที่แบบที่มาที่ไปว่ามันน่าจะมาทำคอนเซปต์สตอร์ที่แบบว่ายังเป็นอะไรที่รู้สึกว่ายังมีรูทที่ควรความเป็นเราอยู่บ้างซึ่งหลังๆในร้านนี้มันมีความรู้ซึ่งมีความเป็นอเมริกันค่อนข้างสูงเหมือนกันกับญี่ปุ่นใช่แต่ว่าก็คือเสื้อผ้าที่มีความเป็นไอวี่เวิร์กแวร์อยู่มันไม่ใช่เสื้อผ้าที่เป็นแบบมันไม่ได้เป็นแบบสายที่ดีไซน์จ๋าๆไปเลยอย่างเงี้ยแต่มีอินสปิเรชันมาจากพวกแบบเสื้อผ้าคลาสสิกยุคไอวี่ยุคต่างๆอเมริกาหน้าเก่าๆอะไรเงี้ยก็ยังมีรีเฟล็กมาบ้างมันเหมือน everyday wear เนาะใช่อะไรอย่างเงี้ยที่เราแบรนด์ส่วนมากก็จะมาจากนิวยอร์กญี่ปุ่นเพราะว่าพี่ก็ชอบนิวยอร์กค่อนข้างมากอย่างเงี้ยก็เลยสไตล์อย่างเงี้ยมันก็มันเป็นอินสปิเรชันให้มาเปิดร้านนี้ซึ่งมันก็ตอบโจทย์สนุกดีอะไรเงี้ยได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยแล้วมันก็ไปเปิดให้เราได้ทำอะไรเหมือนกับว่าดึงพวกอย่างพาฮัสแบนด์เข้ามาเงี้ยต้องออกมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันไม่จำเป็นจะต้องแบบไปอยู่ที่ร้านนั้นก็แบบอยู่ที่ร้านนี้อะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่สนุกดีได้ทำอะไรนอกกรอบมากกว่าร้านนู้นมันจะต้องมีเหมือนกับมันก็จะมีลิมิตของมันที่เราไม่สามารถที่จะมันก็เจนเท่าแมนใช่มันก็ต้องอย่างนั้นอ่ะซึ่งอันนี้มันก็แบบว่าอันนี้ไม่เวิร์กก็ลองใหม่สนุกดีชอบอันนั้น
อันนั้นคนไม่ตอบโจทย์ก็แบบนั่นใหม่อะไรอันไหนที่ไม่ตอบโจทย์แต่ว่าเราชอบแบบนี้แล้วก็ฝืนต่อไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนั่นแหละตอนเข้ามาที่เนี่ยนึกถึงพวกร้านในญี่ปุ่นเหมือนกันนะผมเข้ามาแล้วผมแบบ มันแบบว่ามูดมันเหมือนร้านในญี่ปุ่นอะของมันจะแบบว่ามันคือของแฟชั่นที่แต่งตัวง่ายอะสำหรับผมนะมันแบบมันก็ไม่น้อยอะมันไม่ใช่เสื้อผ้าน้อยอะแต่ว่ามันคือเสื้อผ้าที่แบบว่าใส่ไปเดินเล่นมันก็ใส่ได้ใช่อะไรเงี้ยก็หลายๆอันยังหลายๆแบรนด์เนี่ยบางทีมันก็เป็นแบรนด์ของแบบคนแบบพวกผิวขาวอเมริกันเลยด้วยซ้ำอย่างพวกแบรนด์หมวกไอ้ Smather and Branson ป่ะอะไรเงี้ยก็เป็นแบบจริงๆมันเป็นหมวกที่ทำให้พวก country club พวกไอ้คนพวกแบบคนผิวขาวรุ่นแก่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มาทำลายพริ้นที่น่ารักเราก็มีเข้ามาอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยแต่ก็ควรจะไม่ได้เห็นแบบร้านทำแบบเอาแบรนด์แบบแฟชั่นหรือว่าฮิปฮอปจ๋าๆมาแล้วก็คงไม่นั่นอยู่แล้วเพราะว่าก็ไม่ใช่สตรีทเราไม่ใช่สตรีทฮิปฮอปแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่เคยรู้จักด้วยแหละเอาจริงก็เอาที่เราคิดว่ามันเราชอบแล้วก็มันเหมาะอะไรเงี้ยอย่างเสื้อยืดเนี่ยมันก็มาแมทช์กับพวกแบบแจ็คเก็ตพวกอะไรได้ง่ายอยู่แล้วไม่มีอะไรที่มันหลุดมากไปกว่านี้แต่ร้านพี่ selection ผมว่าแจ่มว้าวคือแบบว่าตั้งแต่แบบอีกคนผมไม่ใช่คนแต่งตัวสตรีทนะแบบว่าผมไม่ใช่ทางแบบว่าจะใส่แบบว่าสตรีทแวร์เลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันไม่ค่อยมีของที่เราสามารถเลือกซื้อได้อะในเมืองไทยอะหมายถึงว่าแบบมันพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บก็ต้องซื้อออนไลน์ใช่ป่ะแต่เนี้ยเป็น2ร้านแรกที่ผมรู้สึกว่ากูไม่ต้องซื้อออนไลน์ก็ได้วะกูก็มีของใส่อะไรเงี้ยแม่โน้ตไว้ครับนั่นแหละครับ thank you มากก็รู้สึกแฮปปี้ครับที่ได้ยินพี่พูดอย่างนี้เพราะว่าก็เอาไงเดียก็หวังว่าจะแบบเป็นร้านที่เลือกของได้แบบว่าเอาง่ายผมว่าแบบตั้งใจเลยนะคือให้ผู้ชายแบบปกติแบบยังพอใส่ได้อยู่เอางี้ดีกว่านึกออกป่ะคืออาจจะไม่ได้มีคงไม่ได้เป็นสายแบบแฟชั่นแบบอวกาศนี่มันคงไปไม่ถึงอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหวังว่าจะเป็นที่เราได้แบบสนุกกับมันไปต่อแล้วก็ได้สร้าง culture สร้างไลฟ์สไตล์ไปแหละของทุกคนทำพวกสายอย่างสุดท้ายเราอยากให้มันแบบมีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีบาร์มีอะไรอีกที่เราอยากทำอะไรเงี้ยก็หวังว่าสิ่งที่เราต้องการนะครับใช่อยากจะรู้ไงว่าตอนนี้แบรนด์ที่พีชชอบหรือทั้งเนี้ยกันผมเชื่อว่าคนหลายคนมันเปลี่ยนไปเรื่อยแหละแต่ตอนเนี้ยเนี่ยณปี2022เนี่ยแบบรู้สึกว่าแบบมีอะไรแบรนด์อะไรที่ Rowing Blazer นี่คือสุดสำหรับผมในตอนนี้นะหมายถึงว่าแบบซื้อเยอะมากแล้วล่าสุดคือแบบว่าผมมาซื้อที่พี่ครั้งหนึ่งตอนนี้ของดอยใช่เป็นเหลืองดำใช่ป่ะก็ใส่แล้วก็แบบแม่งเจ๋งดีว่ะแม่งดูย้อนยุคดีไงรู้สึกแบบเชื่อเหมือนนักกีฬาในอดีตแม่งเท่ก็เอาวะกูจะไปตามหาแล้วไปเจอมันคอลแลบกับ NBA น่าเท่โคตรเท่ซึ่งก็คือเอาตัวนี้ก็ rolling blazer ใช่เชี่ยแม่งโคตรเท่ซื้อมาใส่แล้วหลังจากนั้นก็เลยซื้อแม่งแบบซื้อเสื้อแม่งมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันใส่กับขาสั้นมันก็โอเคอ่ะมันใส่กับขายาวที่แบบว่าใหญ่ๆหน่อยมันก็ย้อนยุคดีอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเจ๋งดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอดี้ก็ชอบแบบความประหลาดของมันดีแบบแม่งบางตัวคือก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะบางตัวแม่งก็คือปักเป็นคำว่าบอดี้กับบางตัวแม่งคือปิ่นทั้งตัวที่แบบได้กูไม่มีที่กลางกูแต่น้อยและเยอะก็ตลกดีอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่แล้วผมรู้สึกว่าแล้วก็เท่ดีใช่มันมีความแบบมันมีความเมกันอะบางอย่างที่แบบว่ามันไม่ใช่เมนสตรีมเมกันอะมันมีความเหมือนแบบว่าโหเหมือนมันอยู่ตรงพวกแบบว่ามิดคันทรีเมกันอะนิดนึงอะไรเงี้ยใช่ก็เลยชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าช่วงนี้อินอะไรอะช่วงนี้อินยี่ห้อเนี้ยอะไรอ่ะมันจะเหมือนเป็นสตรีทนิดนึงอ่ะเลียนเดียวอ่ะไม่ทอมมอร์เหมือนกันอันนั้นก็แบบนั่งเท่ดีแบรนด์ALD นี่ก็คนพูดถึงเยอะเหมือนกันแล้วก็เห็นคนชอบเยอะนะช่วงนี้ใช่ชอบมันทำกับยังกี้ตอนนั้นโอ้แม่งเท่ชิบหายอะไรอย่างเงี้ยชอบอะไรที่เป็นคอลแลบอเรชันมันเจ๋งดีแล้วก็นี่ก็คือชอบแบบจริงๆนี่ถือว่าเป็นยุคชอบแบบก็คือแก๊งอเมริกันมันเกิดเป็นแก๊งเดียวกันเลยเนี่ยแบบว่าหมายถึงว่าแบบสไตล์แบบ
Rolling Blazer ALD Body เนี่ยคือถือว่าเป็นกึ่งๆเหมือนกับเป็นเขาเรียกแบรนด์อะไรวะเป็นช่วงของยุคที่เนี่ยกำลัง ใช่ผมว่าเป็น ใช่ เป็น แบบ ยุ เป็ คน แบ เนี้ บ ย เข้าไปใช่แล้วก็แบบมีความเป็นแบบเก่าๆนิดนึงด้วยนะมันจะแบบเป็นความแบบไม่ได้ใช่เป็นความเป็นแบบจะมีรูทจากถ้าเป็น rolling นี่ก็เห็นได้ชัดว่ามันแบบเป็น prep เป็น ivy แรง มากอะไรเงี้ย ALD นี่มันก็มีความเป็น ivy เหมือนกันแต่ว่ามีความผสมแบบเรื่องเขาจะ มันนิวยอร์ก มาจาก นะ Queens มาจากอะไรเงี้ยมันจะมีความเป็นแบบนิวยอร์กมากเหมือนกันชัดเจนอะไรเงี้ย ใช่ ซึ่งซึ่งจริงเป็นแบรนด์ที่พี่ชอบหมด ชอบเหมือนกันก็ชอบหมดแต่ ALD นี่อาจจะไม่เน้นมากเพราะว่ายังไม่เคยมีแต่ว่าคือก็มีเป็นบางคอลเลคชันเพราะว่าเขาทำกับ Drake เราก็เลยชอบไง โอเคเดรสเจ๋งเดรสผมก็ชอบ ใช่เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าตอนที่รู้จักไอ้ ALD เนี่ยจะเชยนิดนึงก็คือรู้จักตอนที่เขาไปคอลแลบกับ Drake นี่แหละก็คือก็หลายปีมาแล้วเหมือนกันนะก็มีคอลแลบสมาผมรู้จักช้ากว่าพี่เยอะเลยผมแบบ เหรอ ตอนที่มันทำกับแบบยังกี้กับเมทส์อะผมแบบ อ๋อ หมวกสวยนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย เท่มากแล้วก็แบบอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยก็ชอบคล้ายๆกันก็เลยเอาไอ้ตัวเอา rolling เดี๋ยว rolling ก็จะกลับมาที่ร้านเราเหมือนกันหลังจากที่เขาอยู่ดีแบบยกเลิกโฮเซลไปก็จะมีเหมือนเป็น pop up เป็น rugby shop ที่ร้านเราเหมือนกันก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอเรียนเชิญมาเท่ๆด้วยกันหน่อยที่ตอนเวลามีปาร์ตี้อะไรเงี้ยครับ ได้เลยครับพี่ แต่นี้บอกเลยไม่ได้เตรียมนะนี่ที่ถามไม่เตรียมจริงไม่เตรียมจริงเดี๋ยวพวกนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือแบบคือผมเข้าใจแล้วล่ะให้เห็นลุคยิงรู้แล้วคือว่ายูก็ชอบแบบพวกสไตล์แบบเหมือนที่พี่ชอบเหมือนกัน ใช่ผมว่ามันใส่ง่ายอ่ะ ใช่ แม่งคือแค่รู้สึกว่า แล้วพี่ว่ามูดบอร์ดมันก็สวยดี ใช่ มันคือบางทีคนเรานั่นมันแบบ ถ่ายรูปมันพอเห็นจากในรูปแล้วมันสวยก็แบบ เท่อะใช่ that's good แล้วแบบเขาจะใช้ไอ้พวก rolling blazer พวกไอ้พวกนี้มันที่เห็นเขาไม่ได้ใช้เขาจะเป็นแบรนด์ที่เล็กๆอ่ะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใช้พวกแบบในแบบดังเลยบางทีแบบเอา คนแบบข้างๆเดินมาใส่ จริงๆใช่อย่างนั้นจริงๆแบบอย่าง rolling blazer เนี่ยไอ้ตัวมันมีเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วที่มีแบบทำคลิปใน subway มันก็คือแบบผมว่าเป็นคนที่แบบมาปาร์ตี้ร้านเขาบ่อยอ่ะแล้วเขาเลยแล้วเป็นคนธรรมดาอะไรแบบแต่ละที่แล้วก็แบบชวนมาให้ทำวิดีโอด้วยกันมั้งอะไรเงี้ยคนชอบเสื้อผ้าชวนมาแบบทำวิดีโอเป็นหน้าตาของ rolling blazer ซึ่งแบบก็เป็นคนแบบทั่วไปเลยนะถ้าลองไปดูนะพี่ว่าแบบมันเท่ดีอะไรเงี้ย มันก็ใส่มันเราจินตนาการได้ว่าเราใส่จริงอ่ะหมายถึงมันมองออกเร็วว่าแบบมันคงออกมาประมาณเนี้ยนี่ก็ผมว่าก็จริงวันนี้นี่ก็คุยกันมาเยอะแล้วนะแล้วก็แบบว่าเรื่องเสื้อผ้าเรื่องธุรกิจคือก็ได้เห็นหลายๆมุมมองแล้วอะและสำคัญก็คือผมคิดว่าแบบได้หลายอย่างผมคิดว่าแบบคุยกันแล้วก็ถูกคอมากผมว่าเรื่องสไตล์เรื่องของทำธุรกิจด้วยเพราะว่าแบบดูแบบคือแต่เรื่องการแสดงอาจจะไม่ได้ถามแต่ว่าคิดว่าตอนนี้คงพีก็ยังทำงานแสดงอยู่แต่ว่าก็สนุกอยู่นะถึงว่าก็มันไม่ได้เป็นเหมือนแบบโฟกัสแบบน่าจะเลยผ่านจุดนั้นไปแล้วว่าหรือว่าคือไม่แต่ก่อนจะมีความรู้สึกว่าฉันจะเป็นนักแสดงได้แค่อย่างเดียวคือทำอาชีพอื่นไม่ได้นึกออกว่าแต่ก่อนมันจะมี mindset ที่แบบว่าคนเราเป็นอาชีพอะไรแม่งทำได้แค่อย่างเดียวแต่พอไปเรื่อยๆแบบกูก็ทำได้นี่หว่ากูก็ทำหลายอย่างได้ใช่ไหมก็โอเคแล้วผมว่ามันก็ไม่เบื่อด้วยอ่ะก็คือแสดงก็ยังแสดงอยู่ตรงที่ว่าผมว่าจริงๆมันดีกว่าที่เราจะเหมือนมี income stream จากหลายที่อ่ะเพราะว่าเราจะไม่ฟิกกับหนึ่งอย่างสมมติว่าพอเราฟิกกับหนึ่งอย่างอ่ะมันก็จะมีสเตรสมากเกินไปคืออย่างพอผมรู้ว่าเฮ้ยผมมีงานอื่นที่ผมสามารถมีอินคัมจากมันได้งานเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียกว่าเอาตัวรอดขนาดนั้นหมายถึงว่าพอตอนเป็นนักแสดงอย่างเดียวบทแบบไหนมาก็จะรู้สึกว่าเอาไว้ก่อนวะเพราะว่าเพื่อให้เรามีอินคัมมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้เราเลือกอะไรที่เราชอบจริงๆได้มากขึ้นเพราะเรา build stream ได้หลายทางผมว่าคือคิดว่าคนเรามันควรจะมี revenue stream หลายแบบเพื่อให้เราใช้ชีวิตอย่าง joyful ได้มากขึ้นจริงมันก็เป็นการแล้วก็ diversify risk นิดนึงแล้วก็จริงๆก็
ก็เป็นเหมือนกันนะเพราะว่า พี่ก็ทำเยอะนะ ใช่เพราะแต่ก่อนทำเป็นอยู่กระทรวงการคลังใช่ไหมก็มันก็จะมีสตรสของมันเหมือนกันว่าแบบว่าโอ้โหแม่งแบบเกิดมันไปไม่ถึงจุดๆหนึ่งแล้วมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาทำเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าแบบเรารู้สึกเอนจอยกับชีวิตมากเลยแบบว่าได้ทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยนึกออกป่ะอะไรเงี้ยได้มีโอกาสไปรู้จักคนนู้นดูสินค้าตรงนี้ประเภทนี้แล้วมีอะไรน่าสนใจเอามาอะไรเงี้ยอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยมันให้ฟรีดอมดีซึ่งคงน่าเหมือนกันแหละพอแบบนึกออกตอนแรกรู้สึกว่าถ้าเกิดรายได้มาจากซอสเดียวหรือมาจากที่เดียวอะไรเงี้ยมันก็ เครียดนะ ใช่อะไรเงี้ยใช่ไหม อืม เออ ผมก็เลยแบบ คุยเรื่อง finance คุยเรื่องแบบ personal finance เนี่ย ชีวิตมีความสุขดีเพราะมันมีกระจา แล้ว ย มันด้วย รายได้ พอยิ่งทำอันนึงไปได้มันจะอยากทำนู่นทำนี่ใช่ไหมผมคิดว่าแบบ ใช่ผมว่ามัน ผมว่า มันจะยิ่งไปต่อไป ผม respect เรื่อย นั้นนะใช่ ๆถ้าพูดถึงการแสดงก็คงประมาณนั้นนะ อืม ผมว่าก็ยังเป็นนักแสดงอยู่แหละ แต่ว่าไม่ได้แบบยึดติดแล้วว่า ฉันจะต้องมีหนังจำนวนกี่เรื่องนะแต่ก่อนเป็น แต่ก่อนต้องมีใช่ไหมพวกนี้มันรู้สึกว่าแบบ น้อยรู้สึกว่าแบบ ปีนี้แม่งไม่ตามเป้าตัวเองที่วางไว้บอกกูแม่งไม่ประสบความสำเร็จหรอวะอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ เราก็ไม่ได้ซีเรียสที่นัมเบอร์ละเราซีเรียสที่ว่าเราทำอะไรที่เราชอบหรืออย่างวันนี้อะไรเงี้ย จริงผม แล้วมันก็แฮปปี้ขึ้นผมรู้สึกว่า ผมไปทำงานกับคนอื่นอ่ะ ก็แฮปปี้มากขึ้นตรงที่ว่าพอเราเลือกอะไรที่เราแฮปปี้อ่ะเราไปเจอทีมงานคือ เราก็อยากทำงานกับเขา เราอยากเป็นทีมเดียวกันกับเขา มันก็สนุกบรรยากาศก็สนุกขึ้นอะไรอย่างนั้น ครับ ใช่ครับใช่นี่เห็นด้วยเลย ผมก็เป็นเหมือนกันเนี่ยเนี่ยแบบคือรู้สึกว่าแบบพอมาทำอะไรพวกอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าแบบผมว่ามันให้ฟรีดอมได้มากกว่าด้วยแหละหมายว่าพอมาทำของยูเองด้วยแล้วนึกออกมาแบบ decision อะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันแบบมันน่าจะ ผม มากกว่าด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยสมมติถ้าตัวพี่นะที่รู้สึกว่าถ้ามาทำเองมันแบบไม่ต้องไปเสียเวลารอใครอยากจะมีไอเดียอะไรปุ๊บมันเราก็ ใช่ ดำเนินได้เลยแล้วถ้ามันเวิร์กมันยิ่งสนุกใหญ่รู้สึกว่าถ้ามันเวิร์กรู้สึกแบบเราแก้ไขตรงนั้นได้ถูก แต่ไม่เวิร์กก็สนุกนะหมายถึงว่า อืม บางทีมันก็แบบสนุกว่าแบบงั้นจะแก้ปัญหายังไงให้มันเวิร์ก ใช่การแก้ปัญหานี่ก็เป็น ก็ อีกอันหนึ่งที่นั่น เป็นอีกแบบใช่ครับ ได้ครับอ่ะงั้นเดี๋ยวไป move ไปเซสชั่นต่อไปแล้วกันก็เป็นให้พีชแบบว่าลองแต่งตัวผสมเสื้อผ้าแต่งตัว ได้ดิ ให้เป็นสไตล์ด้วยแล้วก็แบบว่าผมคิดว่าอันนี้เราดูมาไม่รู้ว่ามันเป็นแค่ของลูมิเนสแต่พี่รู้สึกว่าแบบจริงๆก็น่าจะให้พีทลองดูทั้งแบบคลาสสิกด้วยอะไรเงี้ยให้มันให้ดูน่าสนใจด้วยแหละอะไรเงี้ยให้ ได้เลยครับ ให้เป็นเราจะขอให้พีทโน้ตเรื่องของลอจิก ว่าคิดอะไร ผมคิดว่า ถึงไชุดนี้ เรื่องของแบรน ใช่ ด์ ไหม น่าจะคงอยากรู้ลอจิกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยผมเพราะหลายคนออเดียนจะได้ดูว่าเวลาแบบถ้าอย่างพี่แต่งตัวเขาจะคิดเรื่องประเด็นไหนบ้างอะไรเงี้ยดีไหมครับ ได้ครับ โอเค น่าจะหนุกดีเหมือนกันไม่ ครั เค บ ย ผม ลองแบบ แต่งตัวไลฟ์ แต่งตัวไลฟ์แล้วก็ดูที่ว่าเป็นยังไง โอเคครับผม จัดไปครับ มาที่ชุดแรกนะฮะ ชุดแรกคือโจทย์ก็คือ everyday look ใช่ไหมฮะ ก็เลยนี่คือ everyday look ของผมนี่ง่ายๆ คือที่มาของลุคเนี้ยเพราะว่ามองในมุมว่าต้องใช้งานได้หลายสถานการณ์ก่อนหมายถึงว่ามันเป็นคู่สีที่มันจะฟอร์มอลก็ได้มันไม่ฟอร์มอลก็ได้ น้ำเงินกับออกเป็นพวกเบจพวกอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างง่ายแล้วก็มองว่ามันใส่กับรองเท้าอะไรก็ได้ คือมันจะใส่กับสมมุติว่าใส่กับพวกแบบ canvas shoe พวก converse ก็ได้ หรือจะใส่กับสนีกเกอร์ก็ได้นะฮะหรือว่าถ้าไม่ใส่กับสนีกเกอร์เนี่ยรองเท้าอื่นที่ใส่ได้รองเท้าอื่นที่ใส่ได้เราก็จะกระโดดไปกระโดดมาได้ใส่กับพวกนี้ก็ได้พวกแบบว่าเดอร์บี้ชูก็ได้หรือว่าจะใส่กับโลเฟอร์ก็ได้นะอันนี้ก็คือเอาเด่นนะฮะก็มันก็เข้ากับทุกอย่างได้หรืออยากจะเพิ่มหน่อยมันก็เพิ่มของต่างๆได้อย่างเช่นอยู่จะใส่กับสีอย่างนี้
ก็ได้มันก็มี texture ของโทนสีที่มันก็ play เป็นเหมือน textural ได้เป็น contrast ใน texture ได้นะครับผมหรือไปต่อมีอันนี้เนื่องจากว่ามันเป็นหน้าฝนช่วงนี้เราก็จะใส่อะไรที่มันมีความเพิ่มความเป็นอังกฤษขึ้นมาได้นิดนึงอย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมมันก็เปลี่ยนลุคของมันได้ด้วยเสื้อแบบว่าแค่คีย์แบบ2อันนี้อะไรเงี้ยคือเลยคิดว่ามันเป็น everyday ที่เหมาะเพราะว่าเหมาะกับทุกสถานการณ์กรณีที่สมมุติว่ามีไปประชุมหรือตอนเย็นต้องไปกินข้าวก็ใส่เป็นเบเซอร์ก็ได้ก็ได้โอเคชุดที่2คือเป็น special occasion นะครับผมซึ่ง special occasion เนี่ย requires ความที่เราจะต้อง formal นะฮะก็ใส่สูทสิฮะนะผมเชื่อว่าอะไรที่เป็นโอกาสพิเศษเนี่ย1คือเมืองไทยเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใส่สูทกันโดยปกติอยู่แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เครื่องแบบทำงานเราเนาะเพราะฉะนั้นเวลาโอกาสพิเศษพอเอาสูทมาใส่มันก็รู้สึกพิเศษมันก็รู้สึกdress up นะครับผมมันก็รู้สึกว่ามันดูสง่างามดีนะฮะซึ่งวันนี้ก็คือเลือกเป็นdouble breast นะครับผมก็เรียบร้อยหน่อยให้มันมีความดูพิเศษไม่ค่อยจะได้ใส่เท่าไหร่นะครับผมซึ่งจะเป็นโทนอย่างนี้ก็ได้แต่ผมพยายามจะคีปให้แบบว่าสีมันอยู่ในโทนค่อนข้างฟอร์มอลเนาะหรือว่าจะเป็นนี่นะฮะก็ได้เหมือนกันก็มี texture คนละแบบก็เป็นพวกstripe นะครับผมถ้าจะสูตรก็มาที่ decorum ได้นะครับผมก็มีทรังโชว์อยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมก็มาดูได้มาดูแบรนด์ที่คุณสนใจได้นะครับซึ่งพวกอย่างนี้เนี่ยก็มากับรองเท้ารองเท้าก็ควรจะต้อง formal นะครับผมไม่ใส่สูททั้งทีซึ่งแน่นอนถ้าจะให้แนะนำนะครับจอห์นล็อบเป็นหนึ่งในรองเท้ายี่ห้อที่ดีที่สุดในโลกนะครับซึ่งก็มีที่เดคอรัมเหมือนกันบังเอิญจังเลยนะฮะสำหรับผู้ชายท่านไหนนะครับอยากจะได้รองเท้าที่ดีมาที่นี่ได้นะครับมีหลายแบรนด์เยอะแยะมากมายนะครับผมก็มาลองดูกันได้ผมคิดว่านี่คือลุคที่น่าจะควรค่าแก่การไปออกเดทหรือว่าไปในการที่เรียกว่ามีกิจกรรมพิเศษมากที่สุดนะครับผมลุคที่3ของเราคืออะไรก็ได้ที่จะไม่ใส่ในประเทศไทยพอเป็นโจทย์นี้ก็เลยง่ายมากว่าใส่อะไรก็ได้ที่มันหนาที่สุดที่เราจะไม่ใส่ในเมืองไทยก่อนก็เลยหยิบตัวนี้ขึ้นมาก่อนเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ได้ใส่ในเมืองไทยแล้วก็รู้สึกว่าพอตอนนี้ยินโจทย์นี้แล้วคันมือรู้สึกว่าอยากใส่เวิร์กแวร์เหมือนกันก็เลยเอาออกมาให้มันดูเป็นลุคแบบว่าเป็นนายช่างฮะก็คือรองเท้าก็เป็นรองเท้าเวิร์กแวร์เลยกางเกงก็เป็นพวกกางเกงแบบว่าพวกกางเกงของพวกช่างไม้นะฮะก็จะมีพวกดีเทลตามแบบว่าที่มันสามารถห้อยพวกอุปกรณ์ได้นะครับแล้วก็ใส่เลเยอร์เข้าไปหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เมืองไทยเราก็ต้องถมเลเยอร์เข้าไปเพราะมันหนาวฮะครับก็เลยได้ออกเป็นลุคนี้ซึ่งก็สมมุติถ้าเข้าไปข้างในมันก็ถอดออกได้มันก็ยังเป็นลุคที่พอจะอยู่อินดอร์ได้ด้วยเหมือนกันหรือถ้าเบื่อพวกเสื้อที่เป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ได้เหมือนกันอยู่ข้างในเพิ่มมันเป็นเลเยอร์เข้าไปเพราะมันหนาวเราต้องใส่เลเยอร์เยอะๆครับก็อะไรที่มีเลเยอร์ทุกอย่างถมมาได้หมดฮะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเบื่อหมวกแบบนี้มากเลยเบื่อหมวกของที่นี่ก็มีให้เลือกสรรเยอะมากเช่นกันหลายสีนะครับผมก็มาดูกันได้แว่นตาด้วยนะฮะอย่าลืมตรงนี้ก็
ต้องขอบคุณพีทมาก ครับ คือได้มาทำอะไรสนุกๆด้วยกันแหละเอาจ ครับ ริง ผม คือแบบว่าผมก็ถามน้องพีทไปพีทบอกโอเค พร้อมลุยอะไรอย่างงี้ก็ได้แบบขอบคุณมากที่ได้มาคุย ครับ เรื่องเสื้อผ้าแล้วก็เนี่ยครับผมแล้วก็แนวทางการแต่งตัวของพีทแหละ ครับ แต่ถ้าเกิดผมเลือกลุคไหนที่ผมชอบสุดของพีทผมชอบลุคแรกกันละ อ่า เพราะมันใกล้เรามากลุคลุคคลาสสิกเมนส์แวร์นี่ก็เป็นอีกลุคนึงแต่ว่าจริงๆพี่ว่าแบบส่วนตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าดูมันลงมันใช่แล้วก็เป็นแบบสไตล์ที่พี่ชอบตอนนี้นั่นแหละใช่ไหม ครับ ตอนนี้อะไร ใช่ นะครับผมพี่รู้สึกว่าเยี่ยมมากก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ติดตามแล้วไงก็ผมคงไม่ได้ฝากให้ติดตามคุณพี่แล้วล่ะ ฝากติดตามผมคือแบบเรื่องโครงคาเพราะว่าเนื่องจากว่าผมแบบแล้วคนดูผมขอขอบคุณคนดูนะครับผม2,000 กว่าคนเนี่ยยังไงก็ตามนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยติดตามคุณพี่นะครับผมแต่จริงๆเนี่ยก็ยังไงก็ตามก็ขอขอบคุณมากแล้วก็ยังไงโอกาสหน้ายังมีโอกาสมาคอลแลบ ได้ มี ค โอกา รั ส บ พี่ว่าแบบน่าจะได้สนุกกันแหละนะครับ ได้ ผม พี่เน้น ได้เลยครับผม ครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม